ให้คุณน้ำแข็งพาดูเคาน์เตอร์ไฟหน่อยครับเห็นบอกว่าติดตั้งเป็นเคาน์เตอร์ไฟเลยครับวิบวับวิบวับกันหน่อยอันนี้คือชอบเป็นการชอบส่วนตัวเป็นความชอบส่วนตัวเลยนะคะเหมือนไฟเทคอะไรอย่างนี้ป่ะเลยสั่งให้ทางทีมงานของ BN ครับสั่งออกแบบพิเศษเลยมีซ่อนไฟเป็นพวก LED ลงมาอยู่ในนี้ครับให้ใส่ผมเอาตัวเองนะครับแต่ที่มาใส่ BN นี้คือเราบอกความรู้สึกว่าเราอยากได้แบบไหนทาง BN จัดได้หมดเลยออกแบบตามในหัวเรานี่ตรงนี้นะตรงนี้นะเสนอได้หมดเลยคุณน้ำแข็งเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์นิดนึงครับเป็นไงบ้างครับดินชักข้างบนแรงมีพนักงานกี่คนครับนี่ร้านนี้พนักงานถ้าเป็นเภสัชจะ2 คนผู้ช่วยเภสัช2 คนแล้วก็พนักงานที่ประจำที่ร้านน่าจะประมาณ4-5 ครับเปิดเวลากี่โมงถึงกี่โมงครับเปิด8 โมงครึ่งถึง4 ทุ่มครับแต่ถ้าเป็นโซนร้านยาจะเปิดตอน9 โมงถึง 3 ทุ่ม9 โมงถึง 3 ทุ่มแต่ถ้าเป็นโซนซุปเปอร์8 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่ม